เผือกแก้วหอมหอมหวานหวานมันมันอร่อยอร่อยมาแล้วจ้าปอกเปลือกเผือกออกแล้วล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบนำเผือกของเราไปนึ่งให้สุกจากนั้นนำมาคลุกแป้งมันคลุกในขณะที่ยังร้อนแป้งมันจะได้ติดตัวเผือกได้ดีขึ้นค่ะใช้วิธีเขย่าเขย่าเผือกของเราจะได้ไม่เละและแยกออกสำหรับชิ้นที่ติดกันร่อนแป้งส่วนเกินออกจากนั้นนำไปต้มด้วยน้ำเดือดรอจนเผือกลอยขึ้นมาจากนั้นตักขึ้นพักไว้ในน้ำเย็นเตรียมขูดมะพร้าวอ่อนจะใช้มะพร้าวอ่อนเลยนะคะลูกนี้ซื้อมา20บาทลูกใหญ่มากขูดออกเป็นแผ่นให้สวยงามตามที่ชอบเลยค่ะน้ำมะพร้าว1ลูกและเนื้อมะพร้าวใช้กะทิกล่องในการทำน้ำกะทิวันนี้ค่ะเติมน้ำตาลตามชอบเพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบเตยนำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลายค่ะตัดรสหวานด้วยเกลือเล็กน้อยเสร็จแล้วนำเผือกแก้วของเราลงเลยค่ะกลิ่นหอมหวานมันกำลังดีน่าทานมากเลยค่ะ